สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราจะมานำเสนอวิธีการลดแรงปะทะของคลื่นสึนามินะคะวัตถุประสงค์นะคะก็เพื่อศึกษาแบบจำลองวิธีการลดแรงปะทะของคลื่นสึนามิปัญหาของเรานะคะคือหาวิธีการลดแรงปะทะของคลื่นสึนามิให้มีความเสียหายน้อยมากที่สุดค่ะอุปกรณ์นะครับจะมีดินน้ำมันมีกิ่งไม้มีฟองน้ำมีกาวแท่งนะครับและยังมีทรายแล้วก็มีกาว TOA มีสีฟิวเจอร์บอร์ดไม้อัดนะครับเทปตู้กระจกนะครับแล้วก็แป้งข้าวเหนียวกับวัสลีนนะครับแล้วก็เชือกนะครับส่วนวิธีการแก้ปัญหาของเรานะคะเราได้สร้างแบบจำลองที่เหมือนกัน2แบบด้วยกันนะคะแบบแรกนะคะจะมีแนวกั้นลดแรงปะทะของคลื่นสึนามินะคะส่วนแบบที่2นะคะเราจะไม่มีแนวกั้นลดแรงปะทะนะคะแบบจำลองนะคะเราจะนำไปทดลองกับคลื่นสึนามิของเรานะคะคลื่นสึนามินี่เราได้ทำคลื่นสึนามิจริงๆขึ้นมานะคะเราจะไปดูกันนะคะว่ามันจะส่งผลเหมือนกันแล้วก็ต่างกันอย่างไรค่ะตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ทดลองแล้วนะคะ นี่คือคลื่นจำลองที่เราได้สร้างขึ้นมานะคะแล้วเราจะใส่น้ำลงไปให้ถึงระดับตรงนี้นะคะเรามาดูแบบจำลองที่ไม่มีแนวกั้นกันนะคะ ต่อไปเรามาดูแบบจำลองที่มีแนวกั้นกันนะคะสรุปจากผลการทดลองนะคะจะเห็นได้ว่าแบบจำลองที่มีแนวกั้นจะป้องกันได้มากกว่าแบบจำลองที่ไม่มีแนวกั้นนะคะเธอจะชอบไหมนะเราอย่างเที่ยวเธอจะชอบไหมคะถ้าจุดไม่เป็นก็แค่ส่งไฟมา